จากเขาช่องขาดมาประมาณ100 กิโลไม่รู้ว่าชมบรรยากาศน่าเถื่อนนะครับก็คนก็มาถ่ายรูปกันครับ10 โมงกว่าแล้วดูต่อว่าจะไปที่ไหนกันต่อนะ